คลิปนี้ก็จะขอแบบชิลๆหน่อยแล้วกันเนาะเดือนธันวาแล้วสวัสดีค่ะทุกคนยินดีรับเข้าสู่หน้าหนาวของเมืองไทยเย้เป็นอินโทรที่ดีมากใช่ไหมตามชื่อหัวข้อคลิปเลยพี่จะมาโชว์ favorite item ของปี 2019 มีทั้งเห็นไหมไอเทมวาดมือลกได้ใจมากและก็ไอเทมอิเล็กทรอนิกส์นะคะแล้วก็จะมีลิงก์ด้านล่างให้น้องๆเนี่ยไปกดซื้อได้เลยจะเป็น affiliate link คือพี่จะได้ส่วนแบ่งจากการที่น้องๆซื้อของจากลิงก์พวกนี้นะคะโดยน้องๆเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มเลยแค่คลิกซื้อตามปกติเพียงเท่านี้เนี่ยก็จะเป็นการซัพพอร์ตพี่แล้วใน Lazada เนี่ยมันก็จะมี12เซลล์นะคะมันจะได้ราคาที่ถูกยิ่งขึ้นอย่างแรกขอมาเริ่มที่นี่กับพวกปากกาดินสอของพี่โดยกระดาษที่พี่ใช้ปกติเนี่ยคือจะเป็นกระดาษประมาณนี้เลยแบบกระดาษการ์ดขาวอะที่หาได้ตามพวก B2S ร้านเครื่องเขียนทั่วไปราคา45 บาทคือแกมันก็โอเคไหม45 บาทใช้ได้แล้วนะดินสอตัวแรกที่พี่ใช้บ่อยเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะพี่จะขึ้นชื่อไว้ให้นะและก็ไส้ที่พี่ชอบใช้เนี่ยของ Pentel หรือไม่งั้นก็พวกเนี้ยตามร้านเครื่องเขียน2อันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะแข็งปกติพี่ใช้ HB แต่ว่าถ้าแนะนำก็เอาอะไรที่มันอ่อนกว่า HB จะดีกว่าเนาะอันนี้เป็นไส้ของตัว Lotting นะตัวนี้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างนิ่มตัวยางลบที่พี่ใช้ก็จะเป็นเอาแนะนำเป็นอันนี้ละกัน High Polymer ตัวนี้เนาะ Mono Zero Tombow เป็นยางลบแบบขนาดเล็กเก็บพวกรายละเอียดได้ดีมากต่อมาดินสอที่พี่ใช้จะเป็นตัวนี้จะมีความไฮซอเล็กน้อยนะเพราะว่ามันเป็นดินสอ 0.2 แกพี่รู้สึกว่าพี่ชอบอันนี้มากกว่าตรงที่ว่าเส้นน่ะมันค่อนข้างคมเล็กแล้วแบบโดยเฉพาะเวลาวาดดวงตาอย่างเงี้ยโหคือมันแบบมันฟินไส้ของมันนะคะเป็นไส้ 0.2 ถ้าเพื่อนๆคนไหนกลัวว่าไส้มันจะหักอะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วตัวนี้มันมีเทคโนโลยีของมันนะในการทำแล้วมันแบบไส้จะไม่หักใส่ตามปกติเลยมันเล็กจนแบบมองไม่เห็นซึ่งเวลาวาดเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาไส้เนี่ยไปสุดติดกับขอบเลยก็เขียนเลยไม่งั้นเดี๋ยวไส้มันหักเนาะคือมันต่างกันเยอะนะเว้ยมันแบบเส้นเล็กมากอันหนึ่งต่อมาไส้ดินสอสีก็เป็นของ Pentel อีกแล้วโอ้โหฉันเป็นเหมือนกับ Pentel สปอนมาตัวนี้เนี่ยปกติแล้วพี่จะใช้ในการร่างสีก่อนที่จะลงเป็นเส้นดินสอแต่เพราะว่าสีฟ้าเนี่ยมันเป็นสีที่ไม่ค่อยเข้ากับตัวคนอ่ะมันไม่ค่อยมีสีฟ้าแม้มันมีแต่สีแบบชมพูอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าถ้าซื้อเป็นไส้ดินสอสีชมพูเอามาล่างเนี่ยมันดีกว่าเยอะเลยนะส่วนตัวปากกาตัดเส้นที่พี่ใช้ประจำก็จะมีนี้แบบถูกแต่ดีด้วย Unipin Fine Line 0.03 นะคะคุณลักษณะของอันนี้เนี่ยมันจะเส้นที่ค่อนข้างแข็งเฮ้ยมันตายจริงด้วยและต่อมาก็จะเป็นตัวของโคปิกค่ะตัวนี้ก็จะราคาค่อนข้างแรงหน่อยพังยากกว่าเส้นเนี่ยค่อนข้างนุ่มตัวที่พี่ใช้บ่อยก็จะเป็น 0.03 คือไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ตามถ้าเจออันที่มันเล็กที่สุดก็จะใช้อันนั้นเลยพี่ว่าโคปิกมัลติไลเนอร์เนี่ยเล็กกว่าของยูนิพิน 0.3 นะส่วนปากกาเวอร์ชั่นเหมือนกับเขียนเป็นลายเซ็นอะไรเงี้ยพี่ชอบใช้ปากกาแข็งๆอันนี้มันดีมากเว้ยมันเขียนอย่างเงี้ยได้ง่ายมากแล้วคือหัวมันจะไม่มีความแตกนี่นะคะปากกาเจลสีขาวที่ลองมาหลายยี่ห้อแล้วไม่มียี่ห้อไหนที่สามารถสู้น้องยูนิพินได้เลยสิ่งที่สู้น้องยูนิพินได้มีอย่างเดียวก็คือลิควิด และในส่วนของกระดาษเนี่ยงานที่อยากจะให้มันดูค่อนข้างแพงหน่อยเนี่ยก็จะใช้เป็นกระดาษที่ชื่อ Bristol Paper เพราะว่าเป็นกระดาษเนื้อเนียนเรียบนะคะแล้วเวลาระบายเนี่ยมันก็จะผสมได้หลายๆชั้นด้วยเพราะว่ากระดาษมันมีหลายประเภทเนาะจะมีทั้งกระดาษประเภทที่ใส่สีเข้าไปเยอะๆผสมกันเยอะไม่ได้นะฉะนั้นสำหรับพี่ก็จะไม่ชอบเพราะว่าพี่เป็นคนที่ระบายสีแล้วระบายหลายๆชั้นไอ้ยี่ห้อเมื่อกี้คือเป็นยี่ห้อที่พี่หาซื้อในไทยได้แต่ยี่ห้อที่พี่ชอบจริงๆคือยี่ห้อนี้ค่ะ
คือทำยังไงนะออกมามันก็สวยอะกระดาษนี้แบบคือดีจริงๆกระดาษเนี่ยพี่แนะนำว่าควรจะหนา150 กรัมขึ้นไปนะสำหรับลงงานพวกมาร์กเกอร์หรือว่าอยากให้งานเนี่ยมันดูค่อนข้างราคาแพงอะไรส่วนกระดาษแบบราคาแรงมากนะคะนี่ก็เป็นกระดาษที่พี่เห็นคนใช้แล้วพี่รู้สึกว่ายังไงก็ทำออกมาสวยเหมือนกันส่วนตัวพี่เป็นคนชอบกระดาษเนื้อเนียนนะคะเพราะว่าพี่ทำงานพวกมาร์กเกอร์ค่อนข้างเยอะอันต่อมาก็เป็นeveryday นั่นเองเนาะถ้าใครไม่รู้ว่าDr. Everyday คืออะไรเนี่ยสงสัยเพิ่งมาติดตามพี่แน่เลยว่าพี่โฆษณาไปทุกที่เลยนะคะก็เป็นปากกาสีมาร์กเกอร์ของพี่เองที่พี่ก็ต้องใช้บ่อยแน่นอนอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเป็นเจ้าของแบรนด์ถ้าหากอยากรู้ว่ามันคืออะไรก็สามารถติดตามได้ใน IG นี้หรือว่าเว็บไซต์นี้เลยนะคะซึ่งในปีหน้าพี่คิดว่าพี่จะมีการอัปเดตเพิ่มเติมนะคะตัวหมึกเติมหรือแม่ก็สีเซตไหนเนาะมาลงขายทุกเดือนเนาะแต่ว่าเดือนนี้ไม่มีเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยอัปเดตชีวิตนิดนึงก็คือฉันน่ะจะไม่อยู่เมืองไทยไปพรุ่งนี้แล้วเนี่ยก็เลยรีบมาอัดคลิปก่อนที่คอนเทนต์ลงซึ่งแน่นอนว่าตัวสีมาร์กเกอร์เนี่ยจะเป็นสีที่ปกติทะลุอยู่แล้วนะคะส่วนตัวสีไม้ที่พี่ใช้ประจำก็จะเป็นดึงคลาสสิกสุดๆมันเป็นสีไม้ที่หัวแข็งพี่ชอบหมดเลยที่มันเหมือนกับเส้นคมๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะไม่ได้ถูกใจสีไม้หัวอ่อนเช่น Prisma Color แล้วก็ Corline ซึ่ง Corline เนี่ยมันก็ดีนะในความที่แบบถ้าเป็นสีที่ค่อนข้างสดเนี่ย Corline เนี่ยชนะขาดลอยมาว่าถ้าใช้ดินสอสีไม้อันไหนแล้วหัวมันนิ่มๆเนี่ยก็คือจะเป็นหัวขี้ผึ้งนะคะแล้วมันก็จะพิกเมนต์สีออกมาสดกว่าแต่ว่าเส้นมันก็จะไม่คมเท่าตัว Faber Castell นั่นเองต่อมาเราก็จะมาดูพวกแนวอิเล็กทรอนิกส์กันบ้างอย่างแรกก็คือทะเด Olympus OMD EM5 Mark II แต่ว่าถ้าพี่จะแนะนำเนี่ยพี่รู้สึกว่าตัวนี้มันแบบมันไม่เหมาะกับคนที่ไม่ได้เล่นกล้องอะมือใหม่อะตัวนี้คือแบบโคตรตลาดของโคตรตลาดดีเลยเป็นกล้องที่ยูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยเริ่มใช้1คือราคามันไม่แรง2คือภาพมันดีมากนะแล้วก็สามารถถ่ายตัวเองเซลฟี่หน้าจอทัชได้อย่างหนึ่งก็คือเนี่ยค่ะ iPhone ส่วนตัวไมค์เนี่ยพี่ใช้เป็นของโบย่านะคะสามารถใช้ได้ในห้องเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าออกไปข้างนอกอ่ะพี่แนะนำว่าเป็นแบบติดไมค์ปกเสื้ออันเนี้ยโบย่าเหมือนกันต่อมา Samsung อันนี้เลยC1U ที่ใช้ MacBook Pro นะคะกับอีกอันนึงเป็น Surface Pro 4ที่ใช้วาดรูปแอนิเมชันทั้งหมดนะคือมันจะไม่ฟิลเหมือนกับดินสอเท่ากับตัวของ Mac เนาะอันนี้มันจะเหนียวหนืดนิดนึงซึ่งล่าสุดเนี่ยไปลองใช้ตัว iPad พี่ก็แนะนำเป็นอันนั้นดีกว่าเนาะบวกกับ Procreate จ่ายครั้งเดียวด้วยคือมันชิลกว่า Photoshop มากถ้าหากใครมีงบไม่พอเป็นWacomนะคะประมาณ iPhone 2 ตัวครึ่งราคาไม่แรงด้วย sensitivity อะไรของ Wacom คือมันได้มาตรฐานอยู่แล้วพวกแอนิเมชันแล้วก็ตัดต่อคลิป YouTube ทั้งหมดก็จะเป็น Adobe Premiere Pro พวกเสียงพอพี่อัดเสียงเสร็จเนี่ยในไมค์พี่จะใช้เข้าไปใน Adobe Audition Adobe Media Encoder มันจะทำให้เราสามารถ export ไฟล์ออกมาแล้วเครื่องไม่ค้างอีกก็จบแล้วนะคะสำหรับ My Favorite Item 2019 ปีนี้ถ้าหากพี่ลืมตัวไหนก็ลองคอมเมนต์บอกได้จะหามาแล้วก็มา add on ใส่ในลิงก์ข้างล่างถ้าหากใครเนี่ยอยากจะสนับสนุนพี่ให้ทำคลิปพวกนี้ต่อไปเนี่ยก็ฝากกดซื้อในลิงก์นั้นด้วยนะคะวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย